ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับมาล้างห้องน้ำคราบติดหนักแน่นมากๆแบบนี้ด้วยแปรงล้างห้องน้ำไฟฟ้านะครับแปรงขัดไฟฟ้ากูดปั๊ปป้ารุ่น C1 นะครับผมสั่งมาใช้งานเองคลิปนี้ก็จะมาสาธิตแล้วก็มาโชว์ให้ดูว่าการทำงานเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะล้างห้องน้ำทั้งหมดที่เห็นเนี่ยไม่ได้ล้างมานานมากนะครับก็กะจะใช้แค่ผงซักฟอกปกติก็ใช้ผงซักฟอกแบบนี้ในการละลายน้ำแล้วก็ล้างห้องน้ำแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีน้ำยา HG Bathroom Scale Away นะครับตัวนี้ก็เป็นน้ำยาล้างคราบหินปูนคราบสบู่ที่ติดอยู่แบบนี้นะครับปกติหินปูนมันก็มากับน้ำอยู่แล้วนะผมก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ในการขัดสุขภัณฑ์ที่เป็นสแตนเลสนะครับปกติก็ใช้ได้ดีซึ่งเราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ร่วมกับแปรงกูดปั๊ปป้าด้วยนะครับมาดูกันว่าเขาจะสามารถที่จะทำให้เราสะดวกมากน้อยแค่ไหนในแพ็กเกจเขาแถมแปรงขัดมาให้4แบบนะครับก็จะเป็นทางซ้ายสุดก็คือแปรงใหญ่หน้าตัดนะครับแล้วก็แปรงหน้าตัดเล็กนะครับแล้วก็แปรงปลายแหลมสุดท้ายก็แปรงชักโครกครับอยู่กับเครื่องจะเป็นมนๆแบบนี้นะครับเราก็สลับใช้ตามต้องการเปลี่ยนหัวได้ง่ายมากในการเปลี่ยนหัวนะครับก็แค่จับเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนิดนึงแค่นี้ก็ออกมาแล้วนะครับตอนที่ยังไม่เปิดเครื่องนะแล้วเราจะสวมหัวหน้าตัดแบบนี้เพื่อใช้งานกับพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับเสร็จแล้วก็หมุนเหมือนปิดขวดครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้งานในการใช้งานก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ผมเคยรีวิวรายละเอียดไปแล้วขออนุญาตข้ามนะครับสามารถกลับไปดูรายละเอียดได้นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างยาวถ้าเกิดว่าต้องการยืนก็กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วถ้าเกิดว่าต้องการปิดก็แค่นี้โอเคเขาก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถใช้งานได้ง่ายๆบิดหัวตามต้องการแล้วก็กดเปิดตัวนี้เบอร์1เบอร์2ปิดนะครับเบอร์1เบอร์2ปิดประมาณนี้สามารถที่จะใช้กับห้องน้ำได้ทุกรูปแบบนะครับผสมน้ำผมซักฟอกนะครับหลังจากนั้นก็จุ่มแบบนี้เลยโอเคตีฟองนิดหน่อยครับไม่ต้องกลัวครับเขากันน้ำอยู่แล้วสามารถจุ่มหัวลงในน้ำได้เลยนะครับทดสอบมาแล้วส่วนใหญ่ก็ผมก็จะใช้เบอร์1ครับหรือเบอร์2นี่แหละนี่เลยครับเบอร์2ก็ได้ครับมันสะดวกมือสบายมือขึ้นเยอะเลยครับขัดเบาๆกดย้ำก็ได้นะครับมอเตอร์เขาค่อนข้างแรงนะมอเตอร์แรงมากถ้าเกิดว่าคุณอยากได้น้ำหนักคุณก็กดเข้าไปเนี่ยครับสังเกตดูพอกดแล้วปลายมันจะบานออกนะครับก็ใช้งานได้เต็มเลยสังเกตดูคราบนะครับมันออกมาเยอะพอสมควรเนี่ยครับทดสอบล้างครับดูว่าเขาจะออกมากน้อยแค่ไหนนะครับโอ้โหอยากจะบอกว่าคราบหายหมดเลยครับดีกว่าเราแปรงด้วยแปรงมือนะเนี่ยครับไม่มีเลยเทียบกับฝั่งด้านข้างตรงนี้นะครับลองสังเกตดูนะเนี่ยมันจะมีคราบอยู่ถ้าเราขัดมันก็คงไม่หมดแต่ตรงเนี้ยหมดเลยใสปิ้งเลยนะครับสังเกตดูเห็นเงาผมไหมครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีงบพอที่จะซื้อกูดปั๊ปป้า C1 ก็แนะนำเลยครับมันดีจริงๆแต่ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปใช้กับอะไรด้วยนะถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นบริเวณที่มีพื้นที่กว้างสามารถที่จะใช้กับกูดปั๊ปป้าด้ามยาวได้ก็โอเคครับแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่แคบๆเนี่ยกูดปั๊ปป้าเข้าไม่ได้เพราะว่าด้ามเขายาวด้ามยาวประมาณ60เซนนะครับทั้งหมดนะตัวเขานะครับเนี่ยตัวเขายาว60เซนมันจะทำให้เข้าพื้นที่แคบๆเลยไม่ได้นะครับต้องลองประเมินดูหน้างานของคุณด้วยนะก็ค่อนข้างชัดเจนใช้งานได้ดีครับเดี๋ยวผมจะล้างต่อเดี๋ยวมาชมกันว่าใช้เวลานานแค่ไหนใช้เวลาขัดด้านข้างนี้ที่เห็นเนี่ยประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันสะอาดหมดจดเลยบริเวณที่ขัดไปแล้วนะครับก็คือฝั่งนี้
ตั้งแต่ที่ผมฉีดน้ำมาจนมาถึงมุมนี้นะครับเนี่ยฝั่งนี้ทั้งฝั่งเลยนะครับสะอาดแล้วถือว่าที่เห็นเนี่ยเป็นแค่เงานะครับสะอาดหมดจดใหม่กิ๊กเลยค่อนข้างโอเคครับเดี๋ยวมาดูต่อมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝั่งด้านข้างนะฝั่งด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะคราบสกปรกติดแน่นนะครับคิดว่าขัดรอบเดียวคงไม่ออกเพราะว่าบางจุดมันแห้งมากๆสังเกตด้านล่างนะครับด้านล่างซึ่งมันแห้งนะเราจะต้องพรมน้ำแล้วก็ขัด1รอบแล้วก็พรมน้ำใหม่ให้คราบมันละลายนะครับพอคราบมันละลายแล้วค่อยขัดอีกรอบหนึ่งตัวนี้คราบติดแน่นมากๆนะครับสังเกตดูตรงบริเวณด้านล่างนะครับการล้างห้องน้ำก็ขาดไม่ได้ก็คือพัดลมพกพาแบบนี้นะครับโอซุกะช่วยได้สามารถที่จะให้ความเย็นได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะครับฝั่งขวารอบแรกนะครับคิดว่ารอบเดียวคงไม่พอเพราะว่าคราบฝังแน่นมากๆสังเกตดูก็จะมีคราบดำๆเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราล้างรอบแรกก่อนถัดจากนั้นค่อยไปอีกรอบนึงนะครับสังเกตดูก็จะสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าคราบฝังแน่นเนี่ยรอบเดียวมันไม่พอจริงๆเพราะว่าน้ำไม่สามารถเข้าไปละลายคราบสบู่ได้นะครับก็อาจจะต้องรอบ2พร้อมทั้งเปลี่ยนผงซักฟอกด้วยนะครับล้างพื้นรอบที่1ครับสังเกตดูจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับคราบจะเป็นสีเหลืองๆนะครับลองเทียบดูตรงนี้ครับมีสีเหลืองเป็นคราบจากพื้นนะครับฝั่งด้านขวาตรงนี้ผนังก็ยังออกไม่หมดเดี๋ยวคงมีรอบ2ต่อนะครับบริเวณที่เป็นก๊อกน้ำหรือว่าพวกเครื่องสแตนเลสนะครับก็ใช้น้ำยา HG Scale Away นะครับฉีดเข้าไปเลยแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเปิดเบอร์1แล้วก็มาขัดครับถ้าเกิดคราบฝังแน่นๆเนี่ยขัดแล้วมันจะดีมากๆนะครับออกเยอะมากๆสังเกตดูฝุ่นที่มันออกมาคราบที่มันออกมาแล้วไหลลงบริเวณเนี้ยเหลืองๆเนี่ยครับค่อนข้างเยอะเลยขัดไปเรื่อยๆครับล้างไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยๆแล้วก็ขัดไปเรื่อยๆครับรอบเดียวไม่พอก็ฉีดน้ำยาใหม่นะครับมาดูผลที่ได้จากน้ำยา Scale Away ใกล้ๆครับว้าวเห็นไหมครับเหมือนใหม่เลยน้ำยาชนิดนี้สามารถกัดสนิมกัดคราบได้ดีมากๆนะครับเหมือนจะซื้อมาใหม่สังเกตดูไหมครับเงาวับใกล้ๆนะครับนี่นะค่อนข้างโอเคเลยกับน้ำยาชนิดนี้แล้วก็ได้เครื่องขัดกูดปาป้า4 วันก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีร่วมกันได้ดีกับการขัดสุขภัณฑ์กับการขัดพื้นนะครับซึ่งถ้ารอบแรกไม่ออกก็รอบ2นะผมรู้สึกว่ามันมีบางจุดที่มันยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมคงเก็บอีกรอบนึงฝั่งทางนี้ด้วยก็มีบางจุดที่มันไม่หมดเพราะว่าเราละลายคราบยังไม่ทันนะครับตอนแรกคือคราบมันยังแห้งอยู่แล้วผมขัดนะยังไม่หมดก็เก็บต่ออีกรอบนึงด้านนี้เกือบหมดแล้วนะครับฝั่งนี้หมดแล้วก็เอามาให้ชมประมาณนี้ยืนยันว่าใช้งานได้ดีครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคราบของคุณนะถ้าเกิดคราบของคุณค่อนข้างฝังแน่นเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาหน่อยคุณก็อาจจะใช้การขัด2รอบนะครับรอบแรกขัดแบบผมก็คือขัดเพื่อให้คราบมันละลายรอบ2ขัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สะอาดนะครับบางทีอาจจะจำเป็นต้องชาร์จเครื่องขัดไฟฟ้ากูดปาป้า4 วันถึง2รอบถึงจะกำจัดคราบสกปรกได้หมดนะครับก็เอามายืนยันประมาณนี้ผมซื้อมาใช้เองยืนยันเองดีครับประหยัดแรงได้เยอะมากๆสบายขึ้นเยอะเลยครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปส่วนลิงก์ของสินค้าผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถกดเข้าไปดูคำยืนยันได้อ่านรีวิวก่อนตัดสินใจนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ